สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กโรลชาไทย สูตรเค้กโรลเนื้อนุ่มหอมชาไทย ไม่ใส่สารเสริม สูตรเค้กง่ายๆ มือใหม่ก็สามารถทำได้ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกแจ็คมาทำนมชาไทยก่อน ใส่นมอุ่นลงไปในที่กรองชา จากนั้นใส่ผงชาไทยลงไป พักทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที เมื่อครบ 15 นาทีก็เทน้ำชาไทยออกมานำไปชั่งให้ได้ปริมาณ 40 กรัม เสร็จแล้วไปเปิดเตาวอร์มไฟ เราจะอบที่อุณหภูมิ 160 องศา ก็จะวอร์มไฟไว้ที่ 170 องศา เพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตา จากนั้นมาลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำชาไทยลงไปในไข่แดง ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือเล็กน้อย จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยตะกร้อมือ เมื่อคนจนเข้ากันดีใส่น้ำมันลงไปจะใส่เป็นน้ำมันรำข้าวเพื่อนๆสามารถใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันคาโนล่าก็ได้ใส่แป้งเค้กลงไปบนที่ร่อนจากนั้นร่อนแป้งเค้กลงไปในส่วนผสมใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันด้วยความเร็วเมื่อคนให้เข้ากันดีแล้วพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนต่อไปเราจะไปตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายจากทยอยใส่น้ำตาลทราย 2-3 รอบจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดเมื่อใส่น้ำตาลทรายหมดแล้วเราก็จะตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะเสร็จแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก 30 วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยทยอยแบ่งใส่นำมาแบ่งใส่ 3 ครั้งแต่ละครั้งก็ให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือและทำด้วยความเร็วหากคนส่วนผสมนานอาจทำให้เค้กยุบไม่นุ่มฟูได้เมื่อคนตะล่อมส่วนผสมจนเข้ากันดีก็นำไปเทใส่ถาดวันนี้ใช้เป็นถาดขนาด 9x13 นิ้วเทส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดจากนั้นใช้ไม้พายเกลี่ยส่วนผสมให้เรียบเสมอกันอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศก่อนนำเข้าอบเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยอบที่อุณหภูมิ 160 องศาใส่ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ 17-18 นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นพักไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเรามาทำวิปปิ้งครีมชาไทยใส่วิปปิ้งครีมลงในกากชาไทยที่เราทำนมชาไทยไว้ในขั้นตอนแรกพักไว้ประมาณ 15 นาทีแล้วนำมาเทใส่โถใส่วิปปิ้งครีมชาไทยประมาณ 60 กรัมจากนั้นเติมวิปปิ้งครีมลงไปเพิ่มให้ได้ปริมาณ 250 กรัมนำไปแช่เย็นให้เย็นจัดแล้วนำมาตีใส่เกลือลงไปเล็กน้อยตามด้วยนมข้นหวานหรือใช้เป็นน้ำตาลไอซิ่งก็ได้จากนั้นเปิดสปีดความเร็วสูงตีวิปปิ้งครีมจนขึ้นฟูวิปปิ้งครีมที่ผสมกับชาไทยจะใช้เป็นแบบเดรี่ส่วนวิปปิ้งครีมที่ใส่เพิ่มลงไปเป็นแบบกึ่งเดรี่ก่อนนำมาตีจะนำไปแช่เย็นให้เย็นจัดพร้อมกับหัวตีเพื่อจะได้ช่วยให้ตีขึ้นง่ายเมื่อตีเสร็จแล้วจะก็นำไปแช่เย็นอีกครั้งจากนั้นก็นำมาปาดกับเค้กที่เราพักไว้จนเย็นแล้วปาดวิปปิ้งครีมชาไทยลงไปบนเค้กจากนั้นก็ตัดปลายให้เป็นลักษณะมุม 45 องศาเสร็จแล้วม้วนให้แน่นแล้วนำไปพักไว้ในตู้เย็นเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวจะพักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงเมื่อครบเวลาแล้วก็นำเค้กออกมาตัดตามขนาดที่ต้องการจะตัดประมาณเซนกว่าไม่ได้วัดนะคะกะด้วยสายตาจะได้ประมาณ 14 ชิ้นค่ะเนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมของชาไทยเป็นสูตรเค้กง่ายๆไว้ทำกินเองได้ในครอบครัวหรือใครจะทำขายเพื่อเพิ่มรายได้ก็สามารถทำได้ค่ะทดลองใส่กล่องใส่ขนมก็ใส่ได้ประมาณ 4-5 ชิ้นแบบนี้เป็นกล่องกระดาษที่มีฝาใสมองเห็นด้านในได้ชัดเจนตัวฝาสามารถปิดล็อกได้แน่นตัวกล่องเป็นขนาด 9x9 เซนวัดจากก้นกล่องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบลองทำดูค่ะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ